ฮัลโหลชาวโซเชียลแคมวันนี้มาไงดีมาอัปเดตน้องแมวแหละก็จริงไม่ได้ถ่ายโซเชียลแคมนานมากแล้วนะก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูละกันน้องแมวเต็มเลยไปดูเลยนะนี่ไงว้าวนั่งกันอยู่เต็มเลยถ่ายไม่ถนัดเลยนี่กี้เดินใช้กล้องหน้าซะงั้นเห็นไหมล่ะนี่เห็นไหมนี่น่ารักหรือเปล่านี่มันกำลังดูดนมแม่นั่นแหละแม่มองเห็นไหมไม่เข้ามองกล้องเลยนี่ตัวนี้ด้วยอึ๊บตัวเองตัวนี้สีอ่อนสุดเลยมี6 ตัวแหละแต่ว่ารอบนี้ไม่รู้ว่าจะได้ขายหรือเปล่านะเพราะว่ามีต้องให้ลูกค้ามันต้องให้อาจจะขายที่ออฟฟิศด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะได้ขายคนข้างนอกหรือเปล่ารอบนี้ก็เอามาให้ดูกันเล่นๆนะคะสวัสดีค่ะก่อนรอบนี้มีตัวเมีย3 ตัวตัวผู้3 ตัวถ้าดูไม่ผิดนะมันมีตัวหนึ่งไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าขี้มันติดก้นก็เลยดูไม่ค่อยชัดให้ดูนี่เดินไปไหนกันหมดแล้วนี่ยังไงสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียนะตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้วันนี้เพิ่งไปวิ่งเสร็จก็เหนื่อยแบบก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยมานั่งเล่นกับแมวพักเหนื่อยก่อนนะให้ดูแมวมันกินนมโชว์กันตัวหนึ่งสินี่ไงน่ารักปังจุ๊บหน่อยจุ๊บไม่ค่อยดิ้นเลยข้องนี้ไม่ค่อยดิ้นเลยเนี่ยนี่ชอบตัวนี้มากเลยเป็นสีไม่เหมือนตัวอื่นตัวเนี้ยเห็นปะสีแบบสีเขาเรียกสีอะไรตัวนี้มันสีอ่อนไม่รู้เหมือนกันน่ารักไหมรอบนี้อาจจะขายแล้วสุดท้ายแล้วมั้งไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่อยากขายแล้วสงสารแม่มันเนี่ยให้ดูแม่มันนะว่าเวลาเราขายไปใช่ปะแม่มันชอบร้องเรียกลูกมันแล้วไม่รู้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยพาตัวผู้ไปทำหมันแล้วให้ดูตัวพ่อดีกว่านะ นี่ไงนอนหน้าบู
แล้วก็ดีแล้วแหละเลี้ยงเท่านี้พอละโอเคไปดีกว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบาย